วัสดีค่ะวันนี้เปิดหน้ามาเล่าประสบการณ์การไปสถานีตำรวจกลางดึกในกรุงโตเกียวในวันที่สามีจากไปทำไมต้องไปฟังกันค่ะอันนี้เป็นพาร์ทที่2นะคะของคลิปที่ได้เคยลงไปเป็นคลิปโอ้ยแม่ร้อนในพาร์ทที่1ที่เราลงคลิปไว้ว่าสามีจากไปแล้วเนี่ยถ้าใครได้ดูก็น่าจะพอจำได้ว่าเรากับลูกชายต้องไปโรงพยาบาลหลังจากคุณหมอแจ้งว่าสามีเราเสียชีวิตแล้วเนี่ยคุณหมอก็บอกอีกว่าเราต้องไปที่สถานีตำรวจอีกวันเหตุการณ์จริงเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากพอหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาคิดทำไมเราต้องไปโรงพักเราไม่ได้เจอสามีที่โรงพยาบาลเหรอใช่ไหมคะเราก็ไม่แน่ใจกระบวนการทางกฎหมายระหว่างของไทยกับของญี่ปุ่นว่าจะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะแต่เราจะเล่าในส่วนของสามีเราเนี่ยเขาเสียระหว่างเดินทางกลับบ้านนะคะจากที่ทำงานมีคนไปเจอแล้วก็แจ้งให้รถฉุกเฉินมาช่วยนะคะแต่ว่าก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้เพราะหลังจากที่เขาเสียเนี่ยร่างก็ถูกส่งไปที่สถานีตำรวจเลยเราก็เลยต้องไปเจอที่นั่นนะคะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องถูกสอบสวนถูกสอบปากคำหรือสอบถามญาติที่นั่นนะคะเราก็รู้ว่าจะจบที่โรงพยาบาลเรากับลูกเนี่ยก็เลยต้องนั่งแท็กซี่ไปที่โรงพักในช่วงเกือบจะประมาณเที่ยงคืนของวันที่23มกราคม2025ตามปกติจากประสบการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่ไทยเนี่ยถ้าเกิดญาติหรือครอบครัวเสียชีวิตไม่ว่าจะนอกบ้านหรือในบ้านเนี่ยถ้าถูกนำส่งรถฉุกเฉินแล้วเสียชีวิตไม่ว่าจะระหว่างทางหรือว่าที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเก็บร่างไว้เพื่อรอญาติหรือครอบครัวมายืนยันว่าเป็นคนในครอบครัวจริงแล้วค่อยนำร่างไปประกอบพิธีต่อไปใช่ไหมคะอะไรเนี่ยว่าไม่เกิดอะไรขึ้นกับฉันต้องไปโรงพักกลางกรุงโตเกียวกลางดึกเนี่ยนะนะคะพอไปถึงเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่คนเดียวนะคะที่รับผิดชอบตั้งแต่ต้นจนทุกอย่างเรียบร้อยนะคะให้เรารอแล้วก็สักพักก็เชิญเราไปที่ชั้นบนน่าจะชั้น2นะคะก็คำแรกนะคะที่เจ้าหน้าที่ถามนะคะว่าคุณทราบได้ยังไงว่าสามีคุณอยู่ที่นี่อยู่ที่สถานีตำรวจหรือว่าอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่ายังไม่มีใครแจ้งญาติหรือครอบครัวเลยพอเจ้าหน้าที่ถามเนี่ยเราก็อยู่ใช่ไหมคะก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็มีแต่ลูกชายเราเป็นคนตอบซะส่วนใหญ่นะคะพอลูกชายอธิบายตามเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ขอดูโทรศัพท์มือถือของเราของลูกชายเรานะคะไปเช็คยืนยันนะคะก็หายไปเจ้าหน้าที่ก็ออกไปจากห้องเราก็นั่งเงียบๆรอกับลูกและเจ้าหน้าที่ก็เข้ามานะคะพอเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเราเนี่ยคือภรรยาจริงๆนะเป็นภรรยาตัวจริงไม่ได้โกหกแอบอ้างแล้วก็มีลูกชายมาด้วยพูดคุยกันสักพักเจ้าหน้าที่ก็พาเราไปดูร่างของสามีอยู่อีกชั้นหนึ่งนะคะพอไปถึงก็จะเจอเจ้าหน้าที่2คนที่คอยดูแลร่างของสามีเราอยู่แต่ลูกชายเราเนี่ยไม่ขอเข้าไปดูนะคะเขาคงจะเสียใจทำใจรับไม่ได้นะคะก็มีแต่เราที่เข้าไปดูแล้วอยากจะเข้าไปกอดนะคะเหลือเกินแต่ก็กลัวว่ามันต้องชันสูตรอะไรอีกหรือเปล่าก็ได้แต่มองหน้าสามีอันเป็นที่รักของเราแล้วต่อไปนี้ก็คงจะไม่ได้เจออีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ก็เรียกเรากับลูกไปพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งพอกลับมาถึงห้องที่คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังสอบถามสอบปากคำเราไปเรื่อยๆนะคะเรื่องส่วนตัวเรื่องสุขภาพเรื่องการงานแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวมีทะเลาะไหมมีความสุขไหมอะไรแบบนี้นะคะก็นานพอสมควรจนเกือบประมาณ1:00กว่าเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยขอเก็บทรัพย์สินที่ติดตัวมากับสามีไว้เพื่อจะขอเช็คต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะแต่คืนโทรศัพท์มือถือของเรากับลูกแล้วของสามีกลับมาก็เสร็จจากการสอบถามเรียบร้อยเรากับลูกก็นั่งแท็กซี่กลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อว่าจะไปเอารถ
นะคะที่จอดไว้ขับรถกลับบ้านเราก็ข่มใจนะคะพยายามเก็บอารมณ์ความรู้สึกเศร้าเสียใจไว้นะคะเพราะว่าต้องขับรถทั้งอยากจะร้องไห้แบบฟูมฟายแบบอยากร้องไห้เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องตั้งใจขับรถเพราะว่ามันดึกมากแล้วนะคะแล้วก็ลูกชายเนี่ยเขาก็ไม่สามารถขับมาเปลี่ยนขับได้เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีใบขับขี่แต่ว่ายังไม่ทำประกันให้มันเรียบร้อยนะคะก็เลยจำเป็นต้องเป็นแค่เราที่ต้องขับกลับบ้านคนเดียวลูกชายก็เป็นกำลังใจก็บอกขับให้ดีๆนะขับระวังเขาก็จะช่วยดูทางให้ด้วยอีกรอบนะคะปกติก็ขับลงนะคะแต่ตอนนั้นก็คือตั้งใจขับพวงมาลัยกำแน่นแบบอย่าให้เป็นอะไรนะเรากับลูกสองคนต้องกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะอะไรอย่างเงี้ยก็กลับไปถึงบ้านเกือบตีสองนะคะก็นอนไม่หลับอยู่แล้วเจอกันอีกทีวันที่ 24มาต่อกับเหตุการณ์มหันตภัยของเราที่มันยังไม่จบสิ้นนะคะวันที่ 24 มกราคม 2025เพราะว่าเราต้องมีนัดนะคะคุยกับเจ้าหน้าที่คนเดิมอีกรอบนะคะแล้วก็ลูกชายเราก็ส่งอะไรอะเบอร์ติดต่อทุกอย่างให้กับน้องชายของสามีก็ดีมากๆนะคะก็ช่วยดำเนินเรื่องคุยกับเจ้าหน้าที่คนเมื่อคืนต่อนะคะว่าจะต้องเดินทางกี่โมงไปถึงโรงพักกี่โมงนะคะพอไปถึงสถานีตำรวจนะคะก็อยากจะไปเข้าห้องน้ำก็เลยไปกันกับแม่สามีพอปัสสาวะเสร็จนะคะก้มลงดูเฮ้ยทำไมฉี่ของเราเป็นสีน้ำตาลมากๆเลยมันเกิดอะไรขึ้นเหรออะไรอย่างเงี้ยพอออกมานะคะก็ถามแม่สามีคือน้ำประปาเขาไม่ดีเหรอแม่ก็บอกว่าไม่มีอะไรนี่ปกติสีปกติทั่วไปก็เราก็เลยบอกแม่สามีไปว่ามันปัสสาวะเป็นสีน้ำตาลเป็นอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยแม่สามีก็คิดสักพักหนึ่งเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันอีกประมาณนี้สาเหตุที่ปัสสาวะกลายเป็นสีน้ำตาลก็เพราะว่าเราเนี่ยคงจะร้องไห้ทั้งคืนเสียน้ำตาไปเยอะนะคะแล้วก็พอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้กินข้าวกินขนมปังไปนิดนึงกาแฟไปนิดนึงจิบไปนิดนึงนะคะก็เลยทำให้เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบกระทันหันก็มาคิดอีกทีการร้องไห้จนเป็นใสน้ำแดงใสสีแดงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองเกิดมาเพิ่งเคยเป็นนะคะแล้ววันนั้นวันที่ 24 มกราคมเนี่ยมันก็ยุ่งมากพอคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขาก็ให้ญาติทุกคนเนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้องของสามีเนี่ยไปนั่งฟังทุกๆอย่างนะคะว่าจะเอายังไงจะชันสูตรศพไหมหรือจะอะไรยังไงต่อนะคะก็คุยกันไปนั่งคุยนานนะคะแมวเลยอยากให้สนใจตอนนี้เลยต้องมานั่งตักด้วย คุยกันต่อนะคะถ้าใครยังไม่เบื่อวันที่ 24 นะคะหลังจากไปโรงพักแล้วรู้ตัวเองว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยก็ยังไปหาหมอไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าต้องรีบคุยกับเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยนะคะพอคุยเรียบร้อยเสร็จก็ต้องรีบนำร่างกลับบ้านต่างจังหวัดเพื่อไปนำไปประกอบพิธีให้ทันก่อนมืดใช่ไหมเราก็เลยต้องทนไปนั่งรถไปจากโตเกียวไปบ้านต่างจังหวัดของสามีเนี่ยก็เกือบ3 ชั่วโมงนะคะแล้วก็คุยกันว่าจะพาครอบครัวคุยกันว่าจะพาเราเนี่ยแวะไปคลินิกเพื่อจะไปตรวจแล้วก็ไปรับยาพอไปถึงนะคะสรุปแล้วไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่าไม่ได้เอาบัตรประกันสุขภาพไปโอ้ยอยากจะบ้าตายกับชีวิตของตัวเองก็คือตอนปีใหม่ใช่ไหมครับเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็เอาบัตรประกันสุขภาพใส่ในถุงยาก็เลยลืมเอามาจากโตเกียวแล้วทีเนี้ยที่ญี่ปุ่นถ้าไม่มีบัตรประกันสุขภาพเนี่ยก็คือจ่ายค่ารักษาพยาบาล 100% เต็มแล้วมันก็แพงมากๆสรุปแล้วก็ออกมาจากคลินิกจากโรงพยาบาลน่าจะคลินิกเนี่ยเพราะว่ามันเล็กๆเองแล้วก็ไปตะเวนหาซื้อยาก็เลยได้ยาสมุนไพรของญี่ปุ่นมาเป็นยาสมุนไพรนะคะก็คือสำหรับคนที่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบกระทันหันหรืออยู่ๆก็ติดขัดขึ้นมาก็เลยเป็นยาที่ใช้รักษาชั่วคราว
ไม่ได้แบบว่าให้ลดอาการอักเสบหรือว่าลดความเจ็บปวดทันทีทันใดนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกินไปสักพักหนึ่งถ้ามันไม่ดีขึ้นก็เดี๋ยวจะไปหายาแก้อักเสบมากินต่อเพื่อจะไม่ให้มันเป็นอักเสบไปถึงกระเพาะปัสสาวะเพราะว่าสอบถามร้านที่เป็นเภสัชนะคะเขาบอกว่ากินยาสมุนไพรก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่กินยาแก้อักเสบร่วมด้วยเนี่ยอาจจะทำให้มันอักเสบไปถึงกระเพาะปัสสาวะมันไม่ดีใช่ไหมคะแล้วก็ทำตามแล้วก็กินสมุนไพรไปด้วยแล้ววันที่24เนี่ยมันก็ยุ่งนะคะไปถึงบ้านบ้านสามีก็ต้องจัดการนู่นนี่นั่นให้มันเรียบร้อยก่อนจะค่ำก่อนจะมืดสรุปแล้วเราก็กินยาสมุนไพรนั่นแหละค่ะแต่ขอบอกว่ามันค่อยๆหายนะคะแต่ก่อนจะหายเนี่ยมันเจ็บปวดแสบแสนจะทรมานใครที่เคยเป็นนะคะจะรู้ว่าตอนจะไปเบาเนี่ยทั้งก่อนและหลังเนี่ยมันแสบมากๆแสบสั่นแสบไปถึงซวงแสบจนขนลุกเพราะว่าช่วงมกราคมญี่ปุ่นมันก็ยังหนาวอยู่ในช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะเวลาจะไปนั่งเนี่ยโอ้ยน้ำตาแทบเล็ดคอเพราะจำไม่จำมันแสบมากๆก็ทนไปตั้งแต่ที่เป็นวันที่4ไปถึงเสร็จงานของสามีถึง31เนี่ยค่ะก็กินแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นสีน้ำตาลก็ค่อยๆจางลงนิดๆทีละนิดทีละนิดนะคะก็ไม่ค่อยปวดแหละเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบไปต่ออีกเรื่องความเศร้าเสียใจมันก็ยังมีมาอีกแมวที่เราเอาไปด้วยใช่ไหมคะมันก็หลุดออกจากห้องเก็บของโหยอะไรกันนักกันหนาคือครอบครัวเขาจะเอาโต๊ะที่มันอยู่ข้างในห้องเก็บของเนี่ยไปต่อเพื่อจะทำเป็นโต๊ะยาวๆให้ครอบครัวของสามีญาติผู้ใหญ่ที่มางานเนี่ยเขาได้นั่งกินข้าวร่วมกันตอนช่วงเฉพาะญาติใช่ไหมคะแล้วแมวมันก็หลุดออกไปคิดดูบ้านพ่อแม่สามีอ่ะข้างหลังมันจะเป็นเขาเป็นลูกเล็กๆแต่ว่ามันเป็นป่าไผ่เป็นป่าสนใช่ไหมคะแล้วแมวบ้านอย่างแมวเราเนี่ยมันก็ขี้กลัวขี้ขาดมันหลุดออกไปคิดดูเราแล้วเราต้องกลับโตเกียววันที่1เนาะหลังเสร็จงานทั้งร้องเรียกทั้งออกมาเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้มันไปหลบอยู่ตรงไหนแล้วก็ต้องรีบหาด้วยนะจนถอดใจเอาไว้อย่างนี้แหละถ้ามันเอาตัวรอดได้มันก็คงจะรอดเราก็คงจะได้เจอกันอีกเพราะว่าเราต้องอาศัยรถนะคะนั่งรถของน้องชายของพ่อก็คือคุณอาใช่ไหมคะเพราะว่าเขากลับบ้านทางเดียวกับบ้านเราอยู่อีกจังหวัดหนึ่งใกล้ๆโตเกียวนะคะเรากับพี่เราที่เป็นญาติของเราจากไทยมาร่วมงานของสามีแล้วก็ลูกชายแล้วก็อา4คนนั่งกับรถจากโตเกียวก็เลยทิ้งแมวไว้อย่างนั้นแหละค่ะโอ้ยเราก็ร้องไห้ตลอดทางแล้วสามีจากไปแมวก็ยังจากไปอีกแล้วก็ภาวนาว่าอย่าเป็นอะไรนะลูกไปหลบอยู่ที่ไหนให้มันปลอดภัยนะเพราะว่ามันจะมีทั้งหมูป่าใช่ไหมคะแล้วก็แมวป่าก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ชีวิตยังไงในป่านั้นนะคะก็มาติดตามตอนต่อไป